3 ชั้นเน้นสวัสดีเจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพอกับสาวอิ๋วคือเก่าจากกับบรรยากาศฝนตกจ้ะพี่น้องสิว่าลิ้นกับบ่ลิ้นจะแห้งเติบอยู่กับเมนูมีแต่แนวเผ็ดๆเลยจ้ะแกงส้มปลากระป๋องใส่กระผักรวมจ้ะแล้วก็มีผัดเผ็ดหมู3 สันใส่พริกแกงแบบพริกแกงภาคกลางก็พริกแกงไต่เลยจ้ะนี่ใส่ถั่วน้ำไข่ดาวกรอบๆจ้ะมื้อนี้กรอบนอกกรอบในเลยจ้ะนี่บึงจ้ะผัดพริกแกงสาวอิ๋วตะแสบแห้งมาแบบอาหารจานเดียวเลยจ้ะมื้อนี้3 ชั้นเน้นสุดได้แห้งหนังเขาอันนั้นโอ้คำใหญ่แห้งจ้ะทั้งสองเมนูนี่สาวเฮ็ดทั้งสองเมนูนี่สาวอิ๋วเฮ็ดเองเด้อจ้ะเมนูคืออยากเป็นคนที่มักกินแกงส้มแห้งเด้อจ้ะแต่เป็นเทื่อแรกที่เอาแกงส้มมาทายคลิป
ฝนตกแต่ว่าอากาศร้อนหอนจ้ะเริ่มเผ็ดแล้วจ้ะวันนี้มีแต่เมนูแซ่บๆทั้งนั้นเลยแซ่บร้ายจ้ะพี่น้องพัดเผ็ดพริกแกงถั่วใส่หมูสามสันมื้อนี้เข้ากันแห้งกับแกงส้มจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ติดตามรับชมคลิปสาวอิ๋วขอบคุณจ้า